ก็มาดูตัวอย่างกันนะครับให้หาค่าของลิมิตโดยใช้กราฟของฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g ที่ให้มานะครับฟังก์ชัน f เป็นกราฟเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน g เป็นกราฟเส้นสีแดงเนาะข้อแรกนะครับให้หาลิมิตของ f(x) ลบ 2gx เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับทีนี้เราลองมาเช็คดูก่อนครับ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับ2อยู่บริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับทดเอาไว้ก่อนนะครับข้อ 1ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับกับลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับเข้าใกล้2ทางด้านขวานะครับค่าของฟังก์ชัน f พุ่งมาทางนี้นะครับถ้าเข้าใกล้2ทางด้านซ้ายค่าของฟังก์ชัน f พุ่งมาทางนี้เพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2มันก็เข้าใกล้จุดตรงนี้เนาะถูกไหมครับซึ่งค่าของฟังก์ชันก็คือมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับต่อมาหาลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับลิมิตของ gx ก็เส้นสีแดงนะครับเข้าใกล้2ทางด้านขวาค่าของฟังก์ชันวิ่งมาแบบนี้เข้าใกล้2ทางด้านซ้ายค่าของฟังก์ชันวิ่งลงมาแบบนี้นะครับเพราะทางซ้ายทางขวามันวิ่งเข้าหาจุดตรงนี้นะครับซึ่งจุดตรงนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ-1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าลิมิตของ f(x) กับ gx เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้2มันมีค่าทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้คุณสมบัติของลิมิตกระจายเข้าไปบวกลบคูณหารได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1เราก็เลยได้ว่าหาลิมิตของ f(x) ลบ 2gx นะครับก็กระจายลบเข้าไปได้ก็จะกลายเป็นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับลบกับ2คูณอยู่กับลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้2นะครับก็ที่เหลือก็แทนค่านะครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2มีค่าเท่ากับ1ลบกับ2คูณอยู่กับลิมิตของ gx ก็เป็น-1นะครับที่เหลือก็คิดเลขนะครับก็จะได้เป็น1บวก2ซึ่งมีค่าเท่ากับ3นะครับถัดมานะครับหาลิมิตของ f(x) ส่วนด้วย gx นะครับเมื่อ x เข้าใกล้3อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเมื่อ x เข้าใกล้3เนี่ยทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับก็กราฟมันก็จะวิ่งมาทางนี้เนาะถูกไหมครับก็เข้าหาจุดตัดตรงนี้ไอ้เจ้า gx ก็เหมือนกันนะครับหาจุดเดียวกันหมดเลยซึ่งจุดตรงนี้เป็น0โน้นนิดนึงนะครับก็สำหรับข้อ2เนี่ยลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3มีค่าเท่ากับ0แล้วก็ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้3ก็มีค่าเท่ากับ0เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวส่วนถ้าเรากระจายไปปรากฏตัวส่วนมันเป็น0นะครับดังนั้นสำหรับอันนี้เราก็เลยไม่สามารถที่จะกระจายลิมิตได้นะครับจริงๆข้อนี้สามารถหาคำตอบได้นะครับแต่ว่าเราขอละเอาไว้ก่อนถัดมานะครับหาลิมิตของ f(x) กำลัง2ลบ 3x กำลัง3เมื่อ x เข้าใกล้0อยู่ตรงนี้นะครับก็เราหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับถ้าเข้า0ทางซ้ายถ้าเข้าใกล้0ทางขวาค่าของฟังก์ชันf นะครับก็จะวิ่งมาแบบนี้ก็คือวิ่งเข้าจุดตรงนี้นะครับซึ่งจุดตรงนี้มีค่าเท่ากับ3นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำการโน้ตเอาไว้ทางฝั่งนี้นะครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0เนี่ยมีค่าเท่ากับ3นะครับเพราะฉะนั้นผมก็สามารถทำการกระจายลิมิตเข้าไปได้หมดเลยนะครับก็เลยได้กลายเป็นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ3คูณอยู่กับลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้0ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับที่เหลือก็แทนค่านะครับลิมิตของ f(x) มีค่าเท่ากับ3ยกกำลัง2ลบ3ต่อมาลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้0นะครับก้อนนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ0นั่นเองนะครับก็คูณอยู่กับ0ยกกำลัง3ซึ่งก็เท่ากับ9ถัดมานะครับก็หาลิมิตของ f(x) คูณอยู่กับ gx เมื่อ x เข้าใกล้-2นะครับถ้า x เข้าใกล้-2อยู่ตรงนี้นะครับปรากฏว่า
f(x) เนี่ยแยกชั้น g(x) เนี่ยได้ปกติซึ่งลิมิตของ g(x) นะครับถ้าวิ่งเข้าใกล้-2 ทางด้านซ้ายมันก็จะวิ่งมาแบบนี้ถ้าวิ่งเข้าใกล้-2 ทางด้านขวามันก็จะวิ่งมาแบบนี้ซึ่งวิ่งเข้าหาจุดตรงนี้นะครับก็คือที่-3นั่นเองเนาะทีนี้ไอ้เจ้าตัว f(x) เนี่ยมันไม่มีลิมิตนะครับที่จุดตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาคิดแยกซ้ายแยกขวาอีกทีหนึ่งนะครับก็เริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เรากระจายไม่ได้แล้วก็คิดวิธีเดิมนะครับหาลิมิตของ f(x) คูณอยู่กับ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2นะครับ-2 ด้านลบถ้าเราพูดถึง-2 ด้านลบปรากฏว่าถ้า x เข้าใกล้-2 ทางด้านลบค่าของ f(x) มันก็จะวิ่งเข้าใกล้2ถูกไหมครับเนาะแล้วก็ค่าของ g(x) ก็จะวิ่งเข้าใกล้-3เพราะฉะนั้นสำหรับกรณีนี้ถ้าเราแยก-2 ด้านลบ-2 ด้านบวกเราจะสามารถหาค่าของลิมิตได้ทำให้เราสามารถกระจายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านลบนะครับคูณอยู่กับลิมิตของ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านลบโน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านลบเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2แล้วก็ลิมิตของ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านลบจะมีค่าเท่ากับ-3นะครับงั้นแทนค่าลงไปก็จะได้กลายเป็น2คูณอยู่กับ-3ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ6นะครับต่อมาหาลิมิตของ f(x) คูณ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านบวกถ้า x เข้าใกล้-2 ด้านบวกนะครับก็วิ่งมาทางนี้ค่าของฟังก์ชัน f ก็จะเข้าใกล้5นะครับส่วนค่าของฟังก์ชัน g ก็จะเข้าใกล้-3เหมือนเดิมนะครับก็โน้ตไว้นิดนึงลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านบวกก็จะมีค่าเข้าใกล้5แล้วก็ลิมิตของ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านบวกก็จะมีค่าเข้าใกล้-3นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแยกคิดอันนี้ก็จะมีลิมิตนะครับเป็น5เป็น-3ทำให้เราสามารถกระจายลิมิตได้นะครับก็จะกลายเป็นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านบวกนะครับคูณอยู่กับลิมิตของ g(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2 ด้านบวกก็ลิมิตของ f(x) มีค่าเท่ากับ5ลิมิตของ g(x) มีค่าเท่ากับ-3ก็ตอบเป็น-15เพราะฉะนั้นลิมิตซ้ายลิมิตขวาไม่เท่ากันนะครับเราก็เลยได้ว่าไม่มีลิมิตนะครับลิมิตของไอ้เจ้า f(x) g(x) เมื่อ x เข้าใกล้-2เนี่ยไม่มีค่านะครับกำหนดให้ฟังก์ชัน f นิยามตามนี้นะครับก็คือ f(x) เท่ากับ square root ของ x ลบ 4เมื่อ x มากกว่า4แล้วก็จะเท่ากับ8ลบ 2x เมื่อ x น้อยกว่า4ให้หาค่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้4นะครับถ้าลิมิตมีค่านะครับก็หามาเพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้เนี่ยนะครับเราต้องการหาค่าของลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้4อย่างที่บอกนะครับคำว่า x เข้าใกล้4เราไม่ได้สนใจค่าของฟังก์ชันที่4เราสนใจค่าของฟังก์ชันที่รอบ4นะครับเพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันรอบ4ปรากฏว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นรอยแยกที่4พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกคิดลิมิตซ้ายลิมิตขวานะครับก็หาลิมิตซ้ายก่อนครับพิจารณาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านลบเมื่อ x เข้าใกล้4ด้านลบแสดงว่า x น้อยกว่า4อยู่นิดนึงถูกไหมครับถ้าน้อยกว่า4อยู่นิดนึงมันก็จะเข้าเงื่อนไขตัวนี้ถูกไหมครับ x น้อยกว่า4เพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็จะใช้เป็น8ลบ 2x นะครับก็จะกลายเป็นลิมิตของ8ลบ 2x เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านลบนะครับทีนี้ที่เหลือเราก็กระจายลิมิตเข้าไปได้เลยนะครับก็จะกลายเป็นลิมิตของ8เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านลบลบกับ2คูณกับลิมิตของ x
เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านลบนะครับซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลิมิต8ได้8นะครับลบ2คูณอยู่กับลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านลบก็คือเข้าใกล้4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ0ครับต่อมาหาลิมิตทางด้านขวาลิมิตของฟังก์ชัน f เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านบวกแสดงว่า x มากกว่า4อยู่นิดนึงนะครับถ้า x มากกว่า4อยู่นิดนึงก็เข้าเงื่อนไขบนถ้าเข้าเงื่อนไขบนแสดงว่าเราก็จะให้ f(x) เท่ากับ square root ของ x ลบ4ก็จะได้เป็นลิมิตของ square root x ลบ4เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านบวกนะครับก็ทำลักษณะเดิมเลยนะครับก็กระจายลิมิตเข้าไปก็จะได้กลายเป็น square root ของลิมิต x เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านบวกนะครับลบกับลิมิตของ4เมื่อ x เข้าใกล้4ด้านบวกก็ใช้คุณสมบัตินะครับก็จะได้เป็น square root ของ4ลบ4ก็คือรูท0ซึ่งมีค่าเท่ากับ0นะครับปรากฏลิมิตซ้ายก็0ลิมิตขวาก็0นะครับเพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้4ก็เลยมีค่าเท่ากับ0นั่นเอง